ทุกคนอาจจะเคยเห็นภาพแนวนี้กันมาบ้างอาจจะเป็นเซตภาพจากหนังที่เราเห็นผ่านตาใน Pinterest หรืออาจจะเห็นช่างภาพที่เราชอบเขาทำไม่ก็เห็นใน Instagram ที่เขาเอาภาพหลายๆภาพมาเรียงต่อกันเป็นซีรีส์ซึ่งกิ๊บก็เคยโดนถามมาเหมือนกันว่าถ้าจะต่อภาพแบบนี้ต้องใช้โปรแกรมอะไรใช้แอปอะไรส่วนตัวกิ๊บครอปภาพแล้วก็ตัดแปะเอาใน Photoshop ค่ะซึ่งกิ๊บไม่แน่ใจว่าในมือถือมันมีแอปที่ทำได้ไหมถ้าใครพอทราบก็คอมเมนต์บอกไว้ได้แต่ทีนี้ค่ะบางคนอาจจะเคยลองแล้วคือลองตัดแปะแล้วแต่ว่ารู้สึกว่ามันยังไม่เวิร์กมันยังเล่าเรื่องอะไรไม่ค่อยได้มูดมันยังไม่ได้วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องนี้กันคือภาพถ่ายเนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือในการเล่าเรื่องแบบหนึ่งลองนึกถึงพวกภาพถ่ายดังๆหรือแม้แต่ภาพวาดภาพเหล่านั้นมันมักจะมีข้อความสำคัญอะไรสักอย่างซ่อนอยู่ในภาพแล้วมันเจ๋งตรงที่เขาสามารถเล่าสิ่งนั้นออกมาได้ด้วยภาพเดียวซึ่งมันยากค่ะมันไม่ง่ายเลยค่ะมันโคตรยากเลยค่ะทีนี้ถ้าเราบอกว่าภาพหนึ่งภาพสามารถแทนคำพูดได้พันคำลองคิดเล่นๆว่าภาพหลายๆภาพเนี่ยมันก็คงแทนคำพูดได้หลายพันคำอยู่นะเพราะงั้นถ้าภาพเดียวเล่าไม่ได้กิ๊บเชียร์ให้ถ่ายหลายภาพค่ะกิ๊บว่านะBut I think the best way to try and tell stories with photos is to try and make photos about things rather than just of things. แทนที่จะถ่ายภาพสิ่งหนึ่งให้ถ่ายภาพเกี่ยวกับสิ่งนั้นแทนเมื่อกี้เป็นโค้ดของเจมส์ป๊อปซี่ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์อีกคนนึงที่กิ๊บชอบเหมือนกันกิ๊บพบว่าเขามีแนวคิดหลายๆอย่างที่คล้ายกิ๊บก็เลยชอบดูนะลองไปดูได้สมมติว่าเรามีภาพวิวสวยๆหนึ่งภาพอย่างเงี้ยมันเล่าอะไรได้บ้างลำพังภาพเดียวเราก็คงมองว่าก็สวยดีที่ไหนนะแต่มันไม่ได้เล่าว่าเราไปกับใครไม่ได้เล่าว่าเราไปทำอะไรแต่ว่าถ้าเรามีภาพเสริมขึ้นมาว่าเราไปทำอะไรเราไปกับใครเราไปเมื่อไหร่บรรยากาศเป็นยังไงภาพเซตนั้นมันจะดูมีสตอรี่ขึ้นมาทันทีเลยเพราะงั้นทิปแรกก็คือเรื่องความหลากหลายถ่ายมุมกว้างถ่ายมุมกลางถ่ายมุมแคบพูดง่ายก็คือถ่ายเหมือนถ่ายหนังแหละมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า cinematicช็อตไทป์หรือว่าประเภทการถ่ายเฟรมแต่ละแบบลองไปเสิร์ชดูเผื่อได้ไอเดียเพิ่มเอาแบบง่ายๆเลยนะเอาภาพ3ภาพจากที่เดียวกันแต่ว่าถ่ายคนละระยะถ่ายคนละอย่างกันเนี่ยมันก็ได้แล้วนะจริงแล้วมันก็เวิร์กเลยนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่อง composition ก็ยังสำคัญพวก golden ratio rule of third เรื่อง symmetry สมมาตรอะไรยังใช้ได้ตลอดไม่ต้องทิ้งไปไหนเลยแต่ถ้าล้ำไปกว่านั้นเนี่ยก็คือการเอา composition หรือว่ามุมกล้องมาช่วยเล่าเรื่องด้วยเช่นถ้าเราถ่ายใครสักคนมุมเสยเนี่ยเขาจะดูน่าชื่นชมดูมีอำนาจในขณะที่ถ้าเราถ่ายมุมกดเขาจะดูด้อยกว่าหรือว่าดูบ้องเบลดูน่าเอ็นดูเหมือนเวลาเราถ่ายลูกหมาอย่างนี้เป็นต้นถ้าใครชอบดูพวก breakdown หนังเนี่ยมันจะมีเทคนิคเช่นแบบถ่ายยังไงให้คนคนนึงดูเหมือนโดดเดี่ยวกว่าเพื่อนหรือการแบบว่าถ่ายเอียงนิดนึงในหนังเขาจะเรียกว่า Dutch tilt ที่เขามักจะใช้เวลาแบบอะไรตัวละครอยู่ในภาวะตึงเครียดหรือว่า looking room ที่เคยเล่าให้ฟังว่าถ้าตัวละครอึดอัดเขาจะหันหน้าหาเฟรมแบบใกล้ๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นทิปที่3ก็คือเรื่อง focal length หรือว่าระยะทางยาวของเลนส์โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเราอยากให้ภาพที่ออกมาดูเป็นธรรมชาติเขามักจะนิยมใช้ระยะ35มิลหรือว่า50มิลกันเพราะว่ามันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับตามนุษย์อย่างหนังเรื่อง Call Me by Your Name ผู้กำกับก็ใช้เลนส์35มิลทั้งเรื่องเลยเพราะว่าเขาต้องการให้มันดูเรียบง่ายดูมีความเป็นมนุษย์มากที่สุดโดยที่ไม่มีกำแพงความเป็นเทคโนโลยีมาขั้นกลางเลนส์วายก็จะให้เอฟเฟกต์ที่ต่างออกไปนิดนึงมันมักจะใช้เพื่อเน้นความกว้างของแลนด์สเคปหรือถ่ายเพื่อให้เห็นทั้งตัวละครและสิ่งแวดล้อมที่ตัวละครตัวนั้นอยู่หรือเป็นช็อตเปิดที่บอกว่าสถานที่นี้คือที่ไหนหรือถ้าเอาเลนส์วายมากๆมาถ่าย close up หน่อยเนี่ยเอฟเฟกต์ที่ได้คือมันจะยืดเบี้ยวหนังหลายๆเรื่องเขาก็ใช้เอฟเฟกต์นี้ในการถ่ายฉากคนเมาให้ดูหลงทิศหลงทางซึ่งเราก็สามารถเอาแนวคิดชุดนี้ไปประยุกต์กับการถ่ายภาพนิ่งได้เหมือนกันแต่จริงตอนถ่ายกิ๊บก็ไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นนะแค่แบบเอามาเล่าให้ฟังเพราะมันสนุกดีที่ต่อไปคือแอคชั่นของคนที่อยู่ในเฟรมทุกคนชอบให้ตัวเองสวยถูกไหมทุกคนก็จะแบบโพสท่าอะไรว่าไปแต่ว่าอะไรที่มันดูโพสมากๆเนี่ยมันดูแห้งๆนะคิดว่ามันดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเท่าไหร่ในการถ่ายหนังเนี่ยมันจะมีคำศัพท์ที่เขาเรียกว่า the fourth wall ก็คือกำแพงอะไรสักอย่างที่มันแยกโลกความเป็นจริงออกจากโลกในหนังสมมติเวลาตัวละครในหนังหันมาพูดกับคนดูอย่างเงี้ยนั่นคือการทำลาย fourth wall นั้น Now where to begin? Shotgun bang! Oh, hello. แล้วกิ๊บรู้สึกว่าการโพสท่าให้กล้องเนี่ยมันคือการทำลายโฟร์ธวอลนั้นเพราะงั้นส่วนตัวกิ๊บเนี่ยกิ๊บรู้สึกว่าภาพแคนดิดจะเล่าเรื่องได้ดีกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพแคนดิดที่ subject ของเรากำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นทิปสุดท้ายก็คือพยายามสังเกตรอบตัวให้มากคิดว่าโดยธรรมชาติเนี่ยเรามักจะชอบถ่ายรูปอะไรที่เราอยากจำอยู่แล้วถูกไหมสมมติวันนี้เรารู้สึกว่ามีความสุขมากกว่าปกติลอง
มองไปรอบๆดูเราอยู่ที่ไหนเราทำอะไรอยู่เราทำอะไรกับใครแล้วเราก็ค่อยพยายามเก็บภาพสิ่งเหล่านั้นมาเล่าให้คนอื่นฟังมันฟังดูน้ำเน่านะแต่มันเวิร์กนะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายและของปีนี้ที่เป็นคลิปแบบกิฟทำเองไม่มีสปอนเซอร์ปีนี้เป็นปีที่แย่สำหรับหลายๆคนนะแต่มันเป็นปีที่ดีมากๆเลยสำหรับกิฟเพราะว่ากิฟเองก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งกิฟจะได้มาพูดหน้ากล้องคุยกับคนจำนวนมากขนาดนี้แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจสิ่งที่กิฟชอบทำมากขนาดนี้มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยนะกิฟไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้ทุกคนเข้าใจแต่ว่ากิฟรู้สึกขอบคุณทุกคนจริงๆพูดแล้วซึ้งกิฟยังมีหลายอย่างที่กิฟอยากทำอยากพัฒนาอยากปรับปรุงอยากลองก็รอดูกันต่อไปว่าปีหน้าจะเป็นยังไงก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะอยู่ด้วยกันก่อนวันนี้มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันปีหน้าเลิฟอันนี้เป็นโค้ดจากยูทูบเบอร์อีกคนนึงที่กิฟชอบเหมือนกันนี่หนึ่งจินโทรมาตอนอัดคลิปนะครับโอเคคุยเสร็จแล้ว